แรกมาแล้วครับตามหาอยู่นานนะกับมัธยาสีเขียวเต็มปากเลยตัวเล็กนะจะปล่อยครับตัวนี้ไข่โอ้เคยส่งตามมาแล้วครับตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่มัธยาเต็มปากเลยครับตัวนี้ต้องเอากลับแล้วครับตัวนี้ต้องเอากลับแล้วดีคิดได้แล้วไอ้สวยเลยมัธยาตัวเดิมครับหมายเดียว3 แต้มแล้วก็เมื่อกี้ได้ตรงหน้าท่อทางนู้นเลยนะครับนี่ก็ร้อยลากหมดเลยดีว่ากล้องนั้นถ่ายไม่ได้แล้วแบตหมดได้กระส่งน้อยแต่ตัวนี้ปล่อยนะครับ